นี่ก็เชียงใหม่นะครับของพี่เสือนะครับเห็นไหมครับอาทิตย์ไม่กลมนะครับเบี้ยวๆนะครับแล้วดูนะครับเฉพาะตัวทรงกรดเนี่ยก็ไม่กลมด้วยนะครับนูนออกมางั้นทำไมผิดรูปเป็นพระอาทิตย์จริงหรือเปล่าหรือซันซิมูเลเตอร์อันนี้ที่หนองจอกนะครับเมฆบังแต่ผมให้เห็นดูสเปกตรัมแสงนะครับมีปัญหางั้นถามว่าสเปกตรัมแสงแตกต่างกันจากอะไรเกิดจากสิ่งไม่ปกตินะครับเราอาจจะไม่รู้ไม่ทราบได้แต่รู้ว่ามันไม่ปกติสุรินทร์นะครับขยายใหญ่จะเหมือนกันครับนะครับสุรินทร์สตูลเชียงใหม่ชุมพรนะครับเห็นพระอาทิตย์มีปัญหาเหมือนกันนะครับไม่กลมกำแพงเพชรนี่หนักเลยครับเป็นรูปหัวใจเลยนะครับอันนี้คือจากมีปัญหาเรื่องของเมฆอะไรก็แล้วแต่ว่าเมฆมีอิทธิพลขนาดบางขนาดนี้ได้แต่ว่าเมฆมีความหนาแน่นของมวลเยอะนะครับแล้วเมฆกลุ่มนี้นะครับออกสีแดงๆนะครับจะบอกว่าฝุ่นจากดาวหางฝุ่นจากอุกกาบาตพวกนี้ครับมันมีตกมาปนเปื้อนในเมฆวันนี้ผมบอกลูกสาวว่าเดินผ่านฝนตกนี่ให้ใส่หมวกรังสีมันเยอะฝุ่นอวกาศมันเยอะระวังตัวไว้ก่อนนะครับเห็นนะครับชัดๆนะครับว่ามีปัญหานี่จากเกาะช้างนะครับจากเกาะช้างจังหวัดตราดหัวหินเห็นไหมครับงั้นทุกท่านต้องดูให้ดีๆนะครับผมเน้นย้ำว่าอันนี้เป็นปัจจัดตังท่านต้องดูด้วยตัวท่านเองนะครับแพร่ก็มีปัญหาเหมือนกันที่แพร่ส่งมาอันนี้คุณสมบูรณ์ถ่ายเมื่อ12 สิงหาคมเวลา6 โมงเช้านะครับ6 โมงเช้าถ้าเหมือนมี2 ดวง6 โมงเช้านะครับ6 โมงเช้าหลายคนจะบอกว่าอันนี้เป็นเนื่องจากแสงกระทบกับเมฆมาสะท้อนมาหาตัวเรานี่คือดูที่จริงๆแต่โทษนะครับดูยังไงก็ไม่กลมนะครับและตรงนี้เห็นชัดๆว่ามันมีพลังงานทรงกลมออกมาอีกจุดหนึ่งนะครับไม่ใช่แสงบนเมฆทำไมผมไม่เห็นทำไมคนอื่นเห็น1 มุมมององศาที่เราถ่ายไปมันไม่เท่ากันนะครับมันไม่เท่ากันนี่จากขอนแก่นนะครับขอนแก่นมุมมององศาไม่เท่ากันและพลังงานที่กระทบมานะครับตัดผ่านเมฆก็มีผลด้วยถามว่าต้นดูลักษณะเมฆที่รังสีเราเนี่ยตัดผ่านลงมาเนี่ยทำไมไม่กลมครับเป็นลูกแบบนี้เหมือนอะไรเจาะรูลงมาตรงนี้ผมจะขอยืมภาพนี้อธิบายเรื่องของคอสมิกเรย์กับแกมมาที่ทะลุมายังโลกเราถ้าเรามองว่าชั้นบรรยากาศนะครับเป็นรูเป็นเต็มแบบเมฆตรงนี้นะครับงั้นเวลาคอสมิกเรย์หรือแกมมาทะลุเข้ามาเนี่ยทำให้ชั้นบรรยากาศเป็นรูแบบนี้แหละครับแล้วก็ตกกระทบนะครับมายังพื้นโลกเกิดแผ่นดินไหวเกิดภูเขาไฟระเบิดนะครับหลายพื้นที่กรุงเทพนะครับคุณตรีพรจากสตูลเหมือนกันนี่เชียงใหม่ก็มีมานะครับคุณอรุณีส่งมางั้นพยายามดูนะครับอันนี้คุณหนุ่ยครับนี่ดีครับอันนี้นี่คือโลกเราจริงๆนะครับโลกเป็นดาวเคราะห์ดวงเดียวที่ไม่กลมเน้นย้ำว่าไม่กลมเมื่อโลกไม่กลมนะครับผมหาไม่เจอก็ก๊อปปี้คุณหนุ่ยก่อนขยายดูใหญ่ๆหน่อยนึงสักครู่นะครับมาแล้วครับจะได้ดูกันเต็มตาหน่อยไม่เห็นไปแล้วไม่เป็นไรช่างมันครับเอางี้กันใกล้ๆว่านี่ครับคือโลกไม่กลมงั้นโลกเรานี่ครับจริงๆแล้วนะครับแกนโลกเอียงไปหากาแล็กซี่อันโดรเมดาในแง่ของสนามแม่เหล็กเนี่ยนะครับที่เราบอกว่าถ้าเกิดความถี่เดียวกันนะครับจะดันกันนะครับความถี่ต่างกันคือบวกลบเนี่ยจะดูดกันทีนี้ในแง่ของเมกะเฮิร์ตซ์ของเฮิร์ตซ์เนี่ยนะครับเมื่อ
คลื่นสนามแม่เหล็กของโลกหรือเรียกว่าชูแมนเรโซแนนซ์นะครับเกิดจากตรงไหนเหมือนถ้าเราเรียกว่านะเอาง่ายคือเหมือนพ่อกับลูกถ่ายทอดทางกรรมพันธุ์ทางยีน DNA นั่นถามว่าตรงนี้ไอ้ความถี่ตรงนี้ครับมันมีความถี่สืบเนื่องมาจากดาวแม่ที่ระเบิดมาก็คือมาจากอันโดรเมดายังไม่ทราบว่าดาวดวงไหนทำให้แกนโลกเอียงไปหาอันโดรเมดานะครับแกนของดาวอื่นๆส่วนมากจะตรงนะครับเอียงนิดหน่อยแต่ของโลกนี่เอียงมากกว่าเพื่อนนะครับแล้วดาวโลกครับไม่กลมเห็นไหมครับตะปุ่มตะป่ำเหมือนก้อนหินไหมครับถูกระเบิดเวลาเราไประเบิดหินมาไปซื้อหินมาตามที่ต่างๆเนี่ยถูกระเบิดปั๊บเนี่ยลักษณะแบบนี้เลยครับโลกเราลักษณะเหมือนอุกกาบาตที่ตกมายังโลกเราที่โคจรยังโลกเราไม่กลมเหมือนดวงจันทร์ไม่กลมเหมือนดาวพฤหัสเหมือนดาวเสาร์ดาวอังคารดาวศุกร์ดาวพุธแต่โลกเราบิดเบี้ยวแต่เพราะมีน้ำออกมาทำให้ดูโลกกลมและสะท้อนมาในชั้นบรรยากาศให้กลายเป็นสีน้ำเงินเรียกว่า blue planet โลกไม่ได้เกิดจากดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ไม่ได้เกิดจากโลกนะครับโลกเกิดจากกาแล็กซี่อื่นแล้วกระเด็นมาติดวงโคจรของดวงอาทิตย์เราปัจจุบันนี้นะครับเหมือนที่หินบนโลกหลายที่นะครับเราพบว่าหินบนโลกเป็นหินบนดาวอังคารก็เยอะหินดาวอังคารจะเด่นมันยังโลกได้อย่างไรลักษณะเดียวกันนะครับอันนี้ท่านลองไปศึกษาดูนะครับศึกษาลึกซึ้งเขาไม่ได้สอนในโรงเรียนต่างๆแต่ที่เป็นสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์ค้นพบแต่อย่างที่บอกครับค้นพบแล้วเนี่ยไปพูดมากก็ไม่ได้ไปค้านกับเจ้าลัทธิก็ไม่ได้ถูกไหมครับเมื่อค้านไม่ได้ปั๊บนี่ก็ต้องปล่อยไปแล้วแต่ใครจะศึกษานะครับเหมือนอย่างที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้แล้วท่านกลับไปหาอาจารย์ท่านก็บอกว่าโอ้คนที่ยังไม่รู้เรื่องอีกเยอะนะฮะเขาขอสอนนี้ไปก่อนไม่งั้นเขาจะไม่มีทางทำมาหากินได้ชัดเจนนะครับชัดเจนนั่นก็นะครับเท่านี้นะครับลองดูกันนะครับว่าเราจะเรียนรู้ได้แค่ไหนนะครับส่วนเรื่องนี้นะครับอีกเรื่องหนึ่งครับก่อนจะจบคืนนี้ทำไมเด็กคนนี้ถูกฟ้าผ่านะครับแต่ไม่ตายนะครับไม่ตายเนี่ยคือช่วงระหว่างตรงนี้ครับที่เขามาเล่นน้ำเนี่ยครับเขาเล่นน้ำผ่ากับลมเนี่ยพลาสติกเนี่ยมันเกิดกระแสไฟฟ้าหรือถ้าเราเรียกว่าเหมือนเรียกว่าไงไฟฟ้าสถิตก็ว่าได้นะครับก็ว่าได้เราอยากรู้ว่าในน้ำมีไฟฟ้าไหมในน้ำมีแม่เหล็กไหมผมแนะนำนะครับให้ท่านหาเครื่องเล่นเด็กนะครับเครื่องเล่นเด็กที่เป็นเป่าลูกโป่งฟองอากาศลอยได้นะครับเอาเป่าลูกโป่งมาวางกับกระจกแก้วนะครับแล้วเอาท่อ PVC เนี่ยถูกับตัวเรากับผมเราเนี่ยแล้วก็ไปวางใกล้ๆท่านจะพบว่าไอ้ลูกบับเบิ้ลของที่เราเป่ากลมๆตรงนี้ครับมันจะลอยไปตามการเคลื่อนที่ของท่อ PVC นะครับผมยังหาเครื่องกระจกแก้วไม่ได้พรุ่งนี้ถ้าได้ก็จะลองทำดูนะครับลองทำดูแล้วก็ครับโปรแกรมนี้ครับท่านควรจะมีไว้นะครับที่บ้านท่านนะครับในมือถือท่านโปรแกรมชื่อ Crop Doc ผมจะโพสให้ดูนะครับเราจะวัดการเปลี่ยนแปลงของสนามแม่เหล็กโลกได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงแบบไหนเอียงซ้ายเอียงขวาเอียงหน้าเอียงหลังนี้ผมใช้2ตัวประกอบกันนะครับไม่ใช่ว่าผมใช้แต่แอปอย่างเดียวผมก็จะมีนะครับตัวแม่เหล็กจริงๆนะครับเนี่ยอันนี้ครับมาดูด้วยนะครับมาประกอบกันว่ามันมีการเอียงจริงหรือเปล่าจบกันที่เสือดำแล้วกันนะครับกฎแห่งกรรมมีจริงนะครับ